สวัสดีครัสวัสดีคบรัสวัสดีครับบยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเราชาแนลแฟนบอยจ้าเย้เฮเย่กับคลิปรีแคปไฟน a ล EP ของ The Dark Dice นะคะเกมทอยทะลุมิติมิติอืมบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากกับจริงการหักโดยการที่ไม่ใช่อ้อมกลับมาจริงต้องขอตีสมุดก่อนอันดับแรกไม่ใช่อย่าไปจะมาตีตีอะไรหลาสมุดคือนฉันถามว่าสิ่งที่ควรจะทำก่อนคืออ้อมควรไปทำบุญ9 วัดก่อนอืมฉันต้องตีสมุดก่อนเนาะฉลาดมาทั้งเรื่องตอนสุดสนุกมาท้ายตาเนี่ยยไม่หรอกสมุดคุณอย่าว่าสมุดเพราะพวกเราเองเราก็สมุด ไม่คิดถ้าเขาไม่มาเฉลยว่าในร่างนั้นไม่ใช่อ้อมเราก็ไม่ได้รู้เราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าไม่ใช่อ้อมไม่ฉันก็บแต่เราเราอกว่าไม่ฉันเรามีนิดนึงแล้วไงตอนที่พอฟื้นขึ้นมาแล้วเรายังคุยกันอยู่เลยเห็นปะล่ะหรือสลับร่างวะนางตกใจไม่แต่ตอนางตกใจนนั้นน่ะลุงคุยแค่ว่าสลับร่างกับมาร์คของลุงเออนี่คือว่าจินตนาการล้ำเลิศแล้วนะนี่ล้ำเลิศกว่าอีกไม่ใช่อ้อมเลยใครก็ไม่รู้ด้วยทีนี้ กูงงมากแล้วอ้อมก็ดูตกใจเราไม่พูดอะไรเนาะมันเอดูแบบไม่งั้นอจะพูดสมุดขึ้นมาแล้วอะไรอย่างงี้ไม่แต่ฉันกำลังจะบอกว่าสมุดไม่ได้ดูแบบเสพโซเชียลเสพโซเชียลใช่ไหมทำไมที่เวลาคนเขาขึ้นรถอะกลับบ้านเนี่ยแล้วเขาบอกว่าอย่าไปนั่นนะเฮ้ยขึ้นรถไหมหมดเลยเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวคนไหนไม่รู้ขึ้นมาไงขอให้ระบุชื่ออันนั้นมันยุคเราค่ะคุณเด็กยุคใหม่ยุคเขาไม่อย่างนั้นใหม่แล้วนะนั่นแหละไม่ยุคใหม่ แต่ว่าคิดว่าใครมาอยู่ในร่างอ้อมลุงอ่ะแอบคิดว่าเป็นเกมมาสเตอร์นะถ้างั้นน่ะไม่งั้นจะเอาไอ้ไม่เกมมาจากไหนอ่ะเต๋าอ่ะเกมมาสเตอร์มันมีวิญญาณอยู่ในนั้นเหรอใครจะไปรู้ก็ไม่รู้ไงไม่งั้นก็หมายถึง ตอนแรกลูกเต๋าแตกไปแล้วอะทำไมอเออยู่ดีมีลูกลูเต๋ากลับกอยู่มาใหม่อ่ะๆก็มีลูกเต่าขึ้นมาลุงก็เลยคิดว่าอ้าวแสดงว่าอีคนที่อยู่ในร่างอ้อมอ่ะอาจจะเป็นเกมมาสเตอร์ก็ได้เพราะในนั้นก็เห็นไหมล่ะอีเสียงผู้ชายนั้นมาจากไหนอ่ะถ้ามันไม่ใช่เกมมาสเตอร์ถูกปะล่ะอ๋อไอคนพูดอ้าวเออืมแล้วถ้ามันอยู่ในอร่างอ้อมแล้วมันพูดได้ไงก็ตอนนั้นมันอ๋อพูดแล้วไม่มีใครเห็นนี่มันควบคุมเกมอยู่ไงอืมไม่ตอนที่วิญญาณเข้าร่างอ้อมแล้วไงแล้วบอกว่าเกมสิ้นสุดแล้วความปรารถนาคุณเป็นจริงเห็นปากอ้อแล้วมไหมล่ะว่าขยับหรือเปล่าก็ไม่เห็นไหมตอนนั้นน่ะ จินตนาการสำคัญมาก เอาก็ไม่รู้แต่ก็ไม่รู้ว่าใครแต่ทีเนี้ยคือแต่มันดันมีลูกเต๋าไงเอางี้สิ่งที่เราควรจะบอกก่อนคือถ้าปล่อยมาขนาดเนี้ยไม่มีซีซั่น 2เอาไปตีได้เลยเอเตรียมอน้ำมันเลยเตรียมน้ำมันไปได้เลย เออเอาไปทอจะดปลา เผาเลยเหรอเอา เอาไปทแล้วไปอดปลา ตกใจหมดเลพออะตยอมก็ตื่นแล้วคเออราวนี้อะตอมเนี่ยต้องมาร่วแล้วทิ้งไว้มแล้วล่ะอ่ะคือทิ้งไว้ว่าอ้อมไม่ใช่อ้อมแล้วทิ้งไว้ว่าอะตอมฟื้นขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะต้องอะตอมมีหรือเปล่าภาคสมาองเปล่าอะตอมจะตอบว่านอนมาทั้งขอให้กูทั้งตื่นเรื่องแล้วตื่นให้กูตื่นเถอะไม่แต่ทีเนี้ยถ้าทำอย่างเงี้ยแสดงว่าภาคสองอาจจะเหลือแค่ตัวละครจากภาคเนี้ย3 คนนี้อย่างเงี้ยเหรอต้องไม่มีคือตัวละแล้วก็มีเด็กครใหม่รุ่นใหม่มาแอดเออแล้วก็มีรุ่นใหม่เข้ามาเพิ่มอะไรอย่างนี้หรือว่า ย้ายโรงเรียนมาหรือว่าสมุดอะไรอย่างงี้ย้ายไปโรงเรียนอะตอมอ่ะที่อะไม่น่า ตอมเรียนไม่น่าเพราะว่าอ่ะมะม่วงไม่อาจจะมาช่วยหรือเปล่าไม่รู้แต่เหตุผลอะไรที่สมุทรจะย้ายออกไปอีกอ่ะเพราะอยู่ที่เดี๋ยวนู่นก็แฮปก่อนค่ะเดี๋ปี้อยู่แล้วไงยวก่อนค่ะอันนี้คือข้างหน้าค่ะเอาวันนี้ช่างมันก่อนค่ะเดี๋ยวรอเอาวันนี้ก่อนเขาไปนะคะคิดพล็อตกลับมาก่อนเองเราอย่าไปช่วยเขากลับคิด มาก่อนค่ะกลับมาก่อนค่ะ ใครเอาของจะรู้วันนี้ค่ะย้ายโรงเรียนมาอาจจะเป็นโฟร์ธมาอะไรอย่างนี้อ๋อเป็นอะตอมจากอีกเรื่องหนึ่งเหรอ วายใจเย็นค่ะ เป็นอะตอมอีกเรื่องหนึ่งไหลเธอก็ไม่แน่ก็ต้องเข้าอย่างเงี้ยเหรอไม่แต่ก็ไม่แน่นะใครจะไปรู้ล่ะอีซีซั่นใช่ไหมอย่างงี้ก็ต้องก็อย่างนี้ก็ต้องมีใครอีกนะจะเป็นเดอะดาร์กไดที่เป็นวายก็ได้ใครจะไปรู้ วายสมุดเปลี่ยนใจอย่างเงี้ยเหรอหรืออาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆที่เเข้าออเมาเนอะออแบบอืมใช่ ก็น่าสนใจไม่แต่ถ้าดูแต่พอยต์ของเรื่องที่จบไว้อาจจะต้องกลับไปช่วยอ้อมอย่างที่เราคิดไงก็ใช่อาจจะต้องเป็นคนแล้วสเก่ามุดต้องเป็นคนตัวเออตั้งตัวตีในต้องการมีคนเก่าที่จะกลับไปช่อยู่ด้วยวยอ้อมเพราะไม่แต่งั้นเตโชก็คือเตโชใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่มาร์คมาร์คก็คือมาร์คเพราะว่ามาร์คเรียกแม่แล้วกอดแม่แล้วใช่ใช่จริงหรือว่าไม่มาร์คกับใช่ด้วยมาร์คจริงอ๋อแต่ตอะไรอนจบเขาอยู่กับอ้อม เขาให้เห็นว่าอ้อมอยู่คนเดียวแล้วไงในกรงอันนั้นน่ะที่กรงขัเงอะเออออเราอ้อมเขาบอกเหมือนโดนแล้วให้ทำบุญหักหลังรอบสอ9 วัดงอ่า
นาง คิด คราว ดู ที่ สิ แล้ว ขนาด ติ บ ด อกแล้วว่ามาร์คซีดกว่านะ มาร์คเขียวแล้วมาร์คเลยได้กลับไง อันนี้ยังไม่เขียวเลยยัง เลยต้อ แต่ ง ก็ ทาย วอ่า ยู่ไปก่เนาอนะ เปล่า? คืออ้อมไม่รู้ด้วยเนาะว่าทุกคนไม่ได้ทิ้งอะ เออ ก็ ก็ ก เห ล มื า อย น เปกั็บ น ค วรา่า ว เห ทมืี่ อน แโดน ล้ ทิ้ ว ง ไง อีกรอบอะ ไม่เป็นไร เออ เขาเรียกอะไรนะ EP นี้เนี่ย พอจบใช่ไหม พอถ้าเกิดสมมุติมาเล่นใหม่อีกเนี่ย ต่อให้ผ่านไปอีก 30 ปีก็เถอะ อ้อมก็เท่ากับ 1 ตื่นเหมือนเดิม ตอนนั้นคือกรุงเทพก็คือมีบอลลูนลอยฟ้าแล้ว ไม่ใช่มีแค่รถไฟลอยฟ้า ไม่ แต่อ้อมอะไม่ได้หลับไงตอนเนี้ย เห็นเปล่า อืนางเขม ย่ากรงอยู่ไง ก็เหมือนตอนนู้นไง นางไม่ได้หลับทันทีไง แต่ตอนที่ไอ้ตัวถือขวานไล่นางก็ยังไป panic อยู่ แล้วนางก็ค่อยสลบไปไง โอ๊ย สงสารอ้อมจริงนะเนี่ย คราว ถทีู่แล้วก นี่ ติดอยู่ทั้งตัวเลย แต่คราวนี้ติดแค่วิญญาติด ณ แค่วิญญาณไง ประเด็นคืแลอ้ว จะเอาวิญญาณกลับมาแล้วจะไปอยู่ไหนไง ถ้าเอาวิญญาณกลับคมา ือก็จะต้องมีการ exorcism ไล่วิญญาณออกจากร่าเองก่อน อ โอ้โฮ ต้องแยกวิญญกลายาเณป็น ออก2 จาเรกื่อง ร่างเดิมกลายเกเป็น ่อ2 น เรื่องอยู่ในเรื่องเดียวกัน เอาร่างของกูคืนมา แย้มขอร่างเจ้ โอ๊ย แย้ แย้มมาเอาร่างเจ้ไปแล้วอะ ทำไงไมอะ ่ ล่ะ แต่ เนี่ย เรา อันนั้นเราทิ้งไว้ก่อนว่า ถ้าสมมุติเขามีซีซั่น 2 จริง ๆ แล้วเขาจะไปยังไง เขาจะไปเวย์ไหน เขาจะทิ้ง สมมุ ลติ ะครเซตเก่าไปเลย แล้วเปลี่ยนเป็นเซตใหม่ไปเลย อันนี้ก็ว่ากัน ช่าง อันวนี้ิ ปล่อยไปก่อน สมมุติวิธีแก้สะสมเหรียญเหมือนเดิม ให้ครบ 4 เหรียญแล้วขอ ก็ขอนั่นแหละ มันก็ต้องเล่นให้ชนะ สแล้วขอ ลับวิญญแล้วก็าณ จะเรียกวิญญาณกลับมา สลับวิญญต้องขอาณ ให้ แลถู้วกตค้อน คนให้พรก็คืออีเจ้าของเกม แล้วมันจะให้พรไหม? ไม่ ก็ถ้าเกิดโดยปกติมันเกม แต่ถึงเวลาแล้วมันมีกติกา มันก็ตต้้ออง งเล่นให้ตามกติกต้าองไง ดูว่าอ้อมที่เป็นคนอื่นสิงอะ จะยอมมาเล่นด้วยหรือเปล่า? อืม คือถ้าอ้อมไม่มายอมเล่นด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปอยู่ในเกมแล้วขอพรน่ะ ด้านแล้วทนอก ำยังไง? ไหนไง อืม ชแล่า้วก็ งมัน เนาะ เออ มาพูดถึงเรื่องเกมวันนี้ก่อน อืม ก็ ส่วนตัวว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นไม่ใช่เกม เกใชมเป็น่ แค่ตัวแบบ เพราะว่า ดำเนิน เกม เรื่อเงอาเฉจริง ย ๆ เกมอะ ๆ น้อยกว่าดาวเดียวอีกนะ ถ้าพูดถึงแค่เกมที่ไปหากุญแจนะ สำหรับลุง เความออ ยากอะน้อยกว่าดาวเดียวอีก แต่ว่าเมกันดู มมันเป็นแค่ตัวดำเนินเรื่อีอง ซี สิ่งอะ ที่ เออ สิ่งที่ เอ่อ จุดหลักของเกมเนี้ย คิดว่าเป็นการเปิดประตูยังไง พาคนออกไปยังไงให้ครบมากกใชว่า ่ ไม่ หมายถึงว่าถ้าเป็นความน่ากลัวของเกมอะ มันน่าอจะเป็นเรื่องา ๆ จิตใจมากกว่า อีเรื่องที่ทดสอบถจิูตใก จอะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนกินยามากกว่า 2 คนขึ้นมา อืม มันจะยิ่งลำบากเข้าไปอีกนะ ใช่ เนี่ยแหละ ก็เลย เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเกมอะ ส่วนที่ตื่นเต้นจริง ๆ อะ คือตอนที่ ประตูอะ ใพชอ่ ถึง คือมันซีนปรต้องมา ะตอัูนนั้นแนล่ะ้วอคือะ ต้องใช้ความคิด อย่างที่ เออ ว่าต้องใช้ความคิดของสมุดตลอดอะ เพราะอันนี้ก็สมุดก็เป็นคนคิดนะ ที่ให้เอามาร์คมาลองอะ ใช่ เพราะว่านางก็น่าจะเอะใจจังหวะที่นางยื่นมือไปพร้อมกับ ใครนะ มาเมย์อะ 2 คนพร้อมกัน แล้วประตูปิดเลยอะ เห็นเปล่า เพราะว่าตรวจอืเจอวิญญม าณนักโทษ 2 ดวง อะไรอย่างเงี้ย พอพูดถึงฉากนี้ เออ ก็จะต้องตีมาเมย์ ตีแก่น แล้วก็ตียายพาย ใช่ ใช่ ก็ออกก่อเอาน งี้ ทำไม ก่อน เลือกประตูไกลฮะ มาเมย์อะ ลุงมองว่ายังพอให้อภัยได้ เพราะมาเมย์เขาไม่รู้ไงอ๋อ ว่า ยังไม่รู้ อะไรอย่างงี้ เพราะเขาเข้าไปก่อนคนแรก แต่อีคนที่เพื่อนบอกว่า "เข้าไปก่อนเลย ทำไมไม่ไปเอาประตูไกลลูก?" ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ลุ้นค่ะ แล้วทแล้ำวไเอาม? ประตูใกล้สุดไปหมด แล้วสมุดคือประตูไกลสุดเลย ประตู ประตูแรกสุด ฉันก็ลุ้นจนเกร็งไปหมดว่า จะเปิดประตูทันหรือเปล่า เหลืออีก 1 วิเนี่ย โอ๊จริย ง ตาย คือตอนนั้นน่ะลุ้นมากเลยนะว่า พอเปิดประตูแกรก ก็คือเป็นกำเแพง ออ อย่างเงี้ย เป็นกำแพงอะ ไม่เข้าไม่จไะด้ ติดอยู่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นคนที่โดนติดไง แบเออ บ โอ๊ย แบบตายห่า แต่ยังดีที่แบบไปได้ อืม แล้วก็ไอ้สิ่งที่ไม่คาดฝันอย่างหนึ่ง ก็คือขอพรได้คนเดียว เออ แล้วก็ถล่มเกมไปเลเพย ราะตอนแรกอะเราคิดว่า มีคนได้ 4 เหรียญ 2 คนน่ะ ก็แสดงว่าต้องอืขอพรได้ 2 ม ข้อสิ
แต่สรุปแล้ เกมคอ ว ล l ล เซ็ p ง s ไปเลยก่อน ขอก็เซอได้ร์ไพรส์ดีก็เซอร์ไพรส์เอาจริงๆคือ ก็แอบ unexpected เซอร์ดีไพรส์แอบเซอ อื ร์ไพร ม ส์อยู่ อืม ไม่ใช่แบบแต่พอก็ จริงๆพอ EP เนี้ยขอชมเจมินายหน่อยได้ไหมซีนในห้องทดลองจิตใจอันอืมลับอืมสุดอะอืม ที่แบบที่นางแพนิคเหมือนกันน่ะที่นางคิดว่านางไม่ได้กลัวแต่จริงๆพอเข้าไปปุ๊บแล้วนางก็กลัวว่าจะไม่ตื่นขึ้นมา อืม แล้วอยู่ที่ดีสีหน้านางเปลี่ยนอ่ะโอ้โหอันนั้นเก่งดีนะ มากเออเล่นแล้วรู้สึกไงที่เรียกแบบว่าเรียกน้ำตาให้มันออกมาอืม หน้าแดงไปหมดเลยนะเห็นบ้านจังหวะนั้นอ่ะอืม ดีนะดีนะมันไม่ดูแบบอ๋อฉันเต็มใจฉันแตกมาแล้วว่าวิญเอญาณจะออกจากร่างฉันก็จะเไม่รู้สึกอะไรอออะไรอย่างเงี้ยแต่จคือริงๆอันเนี้ยแต่มันต้องมีความเออควรมันกลัวเป็นแบบนี้ตอนที่ยังไม่เข้าอ่ะเข้าใจได้ว่าฉันทำใจได้ฉันไม่เป็นไรอืมแต่พอมันพอถึงเวลาถึงวินาทีแต่ถ้าจที่มันแบบริงๆแล้วมันไม่ได้ไงคนเราอือ่ะเนาะเพราะมคือมันไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่าอ่ะ อืมบอกไม่ได้จริงว่าจะตายหรือเปล่าในเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แล้วสีหน้านางไปอารมณ์นางแบบว่าขึ้นวุบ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 ขึ้นมาเลยอ่ะสีหน้านางอ่ะแล้วขอฝากอะไรนะฝากไปบอกพ่อแม่นี่มันสั่งลาเลยนะสั่งเสียค่ะเออก็ไม่รู้ว่าวิญญาณออกแล้วจะกลับมาได้หรือเปล่าด้วยใช่ไงใช่คือเอามันดีๆตั้งแต่เราดูมาเราเพิ่งเห็นสมุดลนลานครั้งแรกนะอืมทุกก็คืออันนี้ทีจะนิ่งแหละอืมปกติจะนิ่งหมดแล้วเจมินายก็แสดงออกมาแบบอารมณ์แบบค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นมาใช่ไงแต่สุดท้ายเซอร์ไพรส์กลับนะโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้กินเออ อืมเป็นไงล่ะแล้วก็สิ่งอีกคนหนึ่งที่ต้องชมก็คือน้องพรีมอืมอืมโอ้โหน้องพรีมคือแบบพี่พีเลยอ่ะเล่นแบบใช่ขาดมากขาดมาก ตอนที่เล่นเป็นอ้อมก็อย่างหนึ่งตอนที่เล่นทดสอบจิตใจความกลัที่วเอ่อที่ก็สุดที่เป็นอ้อมตัวปลอมอีกอย่างหนึ่งอ้เนาะอมเอตัวปลอมอก็อีกอย่างหนึ่งอืมันดูมแบบอ้อมเจออ้อมก็อีกอย่างเออเออชอบเจ๋ชอบงเจ๋งแล้วก็ตอนที่อ้อมที่ออกมาข้างนอกแล้วตอนที่เปลี่ยนน่ะก็เปลี่เอยนเลยเนาะอตอนที่บอกพูดกับสมุดปุ๊บอ่ะเออเปลี่ยนเลยอ่ะตอนแรกเราก็ยังเห็นเป็นอ้อมอยู่นะแต่แค่อืเปลี่ยนการแต่งมตัวสไตล์การแต่งตัวเข้าใจได้ว่าเพราะเขายังไงคือเขาก็รู้สึกว่าตัวเองโตแล้วอ่ะเพราะว่าอื30มปีอ่ะ อืก็บอกแล้วมเท่าแม่อะค่ะแต่พออยู่ๆพอบอกว่าตัวเองป้าไม่ใช่อ้อมอ้อมอ่ะแค่นั้นแหละหน้าตาอารมณ์แอคชั่นอะไรเปลี่ยนหมดเลยไม่ใช่จริงอ้อมเดิมเ100%ออเลิศมากอ่ะจริงๆคือมันเลิศจริงดีไซน์เก่งนะ อืมแล้วให้เนาะรู้ด้วยว่ามันรู้สึกว่าโตอืไม่ใช่มแบบว่าดีอืมไซน์มาแค่ให้รู้สึกว่าแค่คนละคนแต่อันเนี้ยทำออกมาแล้วมีความรู้สึกว่ามาชัวร์ว่าเฮ้ยคนอายุต้องบอกว่า40 กว่าเนอะอืมเออสี่สิบแปมันจะต้องเวอดร์ชันไหน40 เออ48อ่ะอาจจะไม่ใช่40ก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่ติดอยู่ก่อนหน้าอ้อมอีกนาทีหมายถึงก็ได้นะวิญญาณที่ปลอมเข้ามาเออก็ไม่เนอะแน่ใช่ อาจจะติดอยู่ก่อนอ้อมอีกก็ได้ใครจะเไปรู้นางออก็เลยบอกว่าเปลี่ยนไปเยอะมากฉันจะต้องว่ะเรียนรู้อาจจะติดใหม่หมดอยู่ในตายปีก็แสดงว่าต้องมีปีพศ1,000อะไรอย่างนี้ก็ได้ ย้ายอันนั้นย้ายไม่ใช่ป้าอันครับนั้นย้ายอาจจะยิ่งกว่ายายโทษของทสี่วดนะร้อยปีอะไรอย่างสี่เงี้ยร้อยปีที่แล้วอยุธยาคือไม่ค่ะอะไรอย่างงี้สมัยอยุธยาถ้าเกิด400 กว่าปีเนี่ยวิธีคำพูดจะไม่ใช่ประโยคนี้ อ๋อโอเคอาจจะเข้าใจได้50 ปีติดอยู่ห้าสิเออบปีอะไรอย่างนั้นเออแน่เออคือภาเออษามันยังไม่ภาษาความแตกต่างของภาษามันยังไม่ขนาดนั้นไงอืมอืมถูกไหมในไทม์ไลน์50 ปีภาษาพูดภาษาอะไรยังเป็นปกติไงแต่ถ้าเกิดสมมติว่าถอยไปหลักร้อยปุ๊บอะการใช้คำมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิงไงอืมอือืมมเออเป็นไปได้ก็น่าแล้วตรงติดตามนั้นคือเขาน่าติดตามจะช็อกตายเนาะแต่ว่ามันซีรีส์นี้ก็เขาเรียกอะไรล่ะเป็นช่องใหม่ที่เริ่มได้ดีนะส่วนตัวโอเคนะส่วนตัวแต่มองว่าอีกอันนึงแบบที่ลุงเลิแอบเสียกเลิก ดายนะเขาสรุปตัวละครอื่นๆมาได้เยอะนะยกเว้นของดอนน่ะที่เราสงสัยว่าแล้วดอนออกมาดอนไม่มีเงินน่ะแล้วดอนจะเป็นยังไง มันบางตรงนั้นไปหเออน่อยอะเสียดายเพราะว่าของแก่นเองก็ทำให้เห็นว่าก็ไปว่าโอเคช่วยกันแกนไปกับช่วยให้สมุดไปสมุดช่วยทำจนสำเร็จก็ได้มาสำเร็จจนได้โปรเจกต์ออกมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยอืแต่ของมดอก็จะมีนน่ะคือประเด็นคือที่ดอนมันยอมเข้าไปเพราะมันจะต้องการไปหาเงินมาใช้หนี้ถูกปะล่ะเออแต่ทีเนี้ยพอดอนออกมาครั้งสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าลูกเต๋าก็โดนทำลายแล้วดอนก็ไม่มีแหละ
ไม่มีที่จะต้องไปหาเงินแล้วทีเนี้ยของคือมะเมมันไม่บทย์ก็ไม่มีอะไรสรุปอะเกิดขึ้นเนอะว่าจะมีใครมาช่วยดอนไหมหรือว่ามาเมย์อืไปมบอกไปช่วยบอกพ่อให้มาช่วยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนึงเก็ว่าออไม่มีไงแอบเสียดายตรงนี้นิดนึงที่ทิ้งประเด็นของดอนไปเดี๋ยวนะประอืมเด็นน่ะก็ที่เจกบอกมันก็จะมีมะเมย์คนหนึ่งที่มันเหมือนกลืนหายไปอ่ะโดยที่ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ถูกบอกอะไรเออเออ ดูแล้วปกติแต่ถูกไหมขอืองมาเมย์มอ่ะคือที่นางยอมเข้าไปใหม่อ่ะเพราะว่านางอยากจะช่วยแก่นถูกไหมล่ะใช่อยาถูกกจะไปเอาโปรเจกต์กลับมาให้แก่นแต่ทีเนี้ยอันนั้นอ่ะเข้าใจได้ว่าเพราะมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าแก่นไปสร้างใหม่กับสมุทรเอาก็จบไปก็จบไปแต่นั่นแหละแต่ของดอนมันไม่มีให้เราเห็นเลยไงว่าอืดอนมันมโดนอะไรไหมเพราะว่าเอาจริงๆอีพีเนี้ยถ้ามันไม่ยอมอ่ะถ้าดอนมันเนอะไม่ยอมอ่ะก็อาจจะไม่สำเร็จก็ได้ไงแต่เนี้ยมันยันยอมไงคือดอนมันก็โตเหมือนพัฒนาตัวละครมันก็โตขึ้นนะมันไม่ได้แบบว่าเห็นแก่ตัวอย่างเดียวแล้วว่า คือพอเห็นเพื่อนใกล้ตายมันก็แบบเอามันก็ความเห็นแก่ยังมีน้ำใจตัวออกไปที่จะช่วยอ่ะอ่ะมันก็ไม่ได้อยากให้เพื่อนตายถ้าดอนไม่ยอมจะไม่จบ8 EPค่ะมันจะเป็น9 EP ไม่เอาจริงๆลุงแอบคิดว่าถ้าเกิดว่ามาร์คไม่ได้โดนดูดวิญญาณออกไปดอนมันก็อาจจะไม่ยอมก็ได้แต่อันเนี้ยคืออย่างที่บอกแหละพอเห็นเพื่อนนอนแบบว่าไม่ได้สตินอนนิ่งเอออยู่แล้วเขียวใจแล้วไงเขียวอยู่มันก็คงไม่ได้อยากให้เพื่อนตายต่อให้แบบว่ามันอืจะเกลียดขี้หมน้าแต่มันก็ไม่ได้อยากให้เพื่อนตายอืมอืมก็เนาะนั่นแหละแล้วก็ชอบอันหนึ่งก็คือตอนจังหวะที่บอกพอเราพูดถึงตอนดอนเนี่ยแล้วที่จังหวะพอกลับมาแต่ถึงก็เห็นหน้าแล้วนั้นมาคือตกลงเนี่ยในระหว่างทางคือมึงเกลียดกันใช่ปะ เออคือทำไมถึงไม่คุยกันนะทำไมถึงแบบไม่ก็คืออย่างเก่งก็แบบมองแค่มองหน้าทีหนึ่งก็จบมามองหน้าแต่มองหน้าเกลียดกันด้วยนะไม่ใช่มองหน้าเหมืมองอนกับพยักหน้า มองหน้าแบบต acknowledge ึรับรู้งๆเนอะเออคือแบบเดี๋ยวก่อนอะไรจะขนาดนั้นก็กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมไงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดิมอะไรออืมย่างนี้อย่ารู้จักกันเลยประมาณนั้นไม่ต้องมารู้จักกันเลยอืมก็นะคาดหวังเนาะคาดหวังซีซั่นสคาดหวังเลยว่าองแล้วก็ซีซั่นสองคาดหวังจะเห็นเกมที่มันเข้มข้นกว่านี้เข้มข้นกว่านี้เนาะคือเข้มข้นคืออยากมากขึ้นละกันเอาจริงๆคือเกมมันน่าสนใจประมาณหนึ่งแต่มันตื้นอืมมันบางอันมันไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเนาะพูดง่าเออยๆลุงคือมันไม่มันเร้าใจอย่างเอที่เราคาดอ อืคือถ้าเอามจริงๆอันที่เราสนุกที่สุดเลยนะสำหรับเกมคืออีตึกระเบิดนั่นน่ะอีในโรบันไดงแรมงิวบันไดงูเอออีบันไดบันไดงูอันนั้นน่ะคือแบบบันไดงูมันคือแอร์ไทสุดม์ระยะเวลามันให้ต้องเท่าไหร่วะสองสองตอนหอีพีรือสามป่ะตอนประมาณสองอีพีเอใช่ไหมอสอง ใช่ใช่ EP ซึ่งปีครึ่งหรือสักอย่างเออแต่ละพาร์ทเนี่ยมันค่อนข้างเข้มข้นไงใช่ใช่อือันนั้นมน่ะแล้วมันดูเสร็จแล้วมีลุ้นการตาลุ้นอีกมว่าจะโดนวางไว้เข้าไปเสร็จปุ๊บตกพรึดเอออะไรอย่างเงี้ยแต่พมันดูอหลังจากมันตรงนั้นปุ๊บมันตื้นหมดเลยคนดูได้ลุ้นตามด้วยแล้วก็มันเอดูน่าอตื่จริงนเต้นมันน่าตื่นเต้นด้วยเกมอืม จริงอะไรอย่างเงี้ยจริงแต่ก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดีกับช่องนี้แบบจองแบบใช่นี้ใช่ใช่มาใช่อันแรกเลยอะไรก็เลยอย่างเงี้ยเลยบอกว่าถ้าสมมุติเนาะสมมุติว่าเขามีซีซั่นสองจริงๆก็ขอความเข้มข้นกว่านี้อืมเนาะเพราะว่าเพราะว่าซีจีอะไรเลิศละทุกอย่างมันดีหมดแล้วอืม ขอเกมแบบที่โหดหน่อยเราเสียดายอีถือขวานนั่นนะเอาจริงๆด้วยส่วนตัวลุงเสียดายนะอีอันนั้นนะมันน่าจะเป็นแบบเพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันหรือจริงๆเราก็บอกว่าอันนี้เดี๋ยวนะขออนุญาตถามย้อนกลับไปก่อนว่าอันเนี้ยมีนิยายไหมไม่ไม่ไม่น่าไม่แน่ใจว่ามีไหมไม่น่ามีคือประเด็นคือกำลังมองอย่างนี้ว่าอันเนี้ยมันอาจจะถูกเก็บไว้คือมันอาจจะถูกวางไว้อยู่แล้วว่ามันต้องมีซีซั่น 2ซีซั่น 3แล้วก็อืเก็บอันเนี้ยมไว้ให้มันเป็นเลเวลของความโหดขึ้นไปเรื่อยๆอืมอะไรอย่างเงี้ยหรือมันจะเอาไปโผล่ที่อีพีหน้าที่ต้องมีคนถือขวานรอจามอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆมันสามารถคอนติเนียต่อได้เรื่อยๆเนอะในเออการที่จะเพราะว่าเล่นเกมไปเกมคือเรื่อยๆเนอะแล้วก็ไปหลอกใครมาเล่นอย่างเงี้ยมันได้เรื่อยๆแต่เพียงอืแต่มความสำคัญของเกมมันน่าสนใจขนาดนั้นไหมอืมแล้วอืมมันดึงจให้ริงเราใช่อยู่กับใช่เกมนั้นไหมใช่ใช่จริงเนาะก็คาดหวังแล้วเนาะอืม2026ขอให้มีนะครับทุกคนไปรุ้นได้กันได้มาใครเวไปไหนบนอะไรจะมาไปบนได้ใครเลยจะมีนักแสดงเก่าแสดงใหม่ไหมอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปอืลุ้นเอามใช่ถ้าใครไปบนแล้วอย่าระวังเจ้าแม่อันนี้นะจ๊ะอ่ะคนละเรื่องฮะ
คนละเรื่องค่ะใจเย็นค่ะ ดาลบจะแม่ดาลบ โอ อ่ะ เค โอเค เนาะ ประมาณนี้กันนะทุกคนสำหรับ Final จ้า EP ครับของการเมาส์มอยรีแคปของพวกเราชนะแฟนบอยนะจ๊ะ แล้ว ครั ก็ บ ฝากติดตามว่า EP ไม่ใช่ EP หน้าสิ ครั้งหน้าคลิปหน้าเราจะมีอะไรทำอะไร 2026 มาตอนไหน เอ ไป อ ดุนกันนะจ๊ะ เนาะ เนาะเอาละพวกเราชนะแฟนบอยขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับ แล้วก็พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครั สวัสดี บ ครับ บ๊ายบา บาย ย